สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆถามมากันนะคะว่าเราสามารถเอากิ่งดอกไปปักชำเพื่อขยายพันธุ์ไม้อวบน้ำได้หรือเปล่า คุณยังไม่เคยเอาไปปลูกเลยค่ะ เคยแต่เด็ดใบจากกิ่งเอาไปวาง ซึ่งจะได้ผลเหมือนการวางใบเลยค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลย คลิปนี้เราก็เลยจะมาทำการทดลองกันนะคะ คุณจะเอากิ่งดอกไปปักชำแล้วมาดูว่าจะได้ผลยังไงบ้าง เราก็จะมาเริ่มจากการตัดกิ่งดอกกันเลยค่ะ คุณถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 65 นะคะ ที่ตัดมาก็จะมีกิ่งดอกของ Starbird Francisco Baldi แล้วก็ที่กำลังตัดอยู่ก็คือ Echeveria Golden Glow ตอนนี้ดอกของ Sedum album กำลังบานนะคะ เราก็จะตัดกิ่งดอกไปทดลองด้วย ต้นนี้ชื่อ Graptophyllum supreme ค่ะ คุณเด็ดดอกออกไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่าแมลงเยอะ ส่วนต้นนี้ดอกกำลังตูมนะคะ Crassula albiflora ต้นนี้ Graptoria huts pink ค่ะ นี่เป็นดอกของ Red Jelly Bean นะคะ ดอกบานแล้วเหี่ยวไปแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกิ่งเล็กๆงอกออกมาเป็นช่อเลยค่ะ นี่นะคะกิ่งใหม่จะงอกออกมาเป็นช่อแบบนี้เลย Blue Jelly Bean ก็เหมือนกันค่ะ พอดอกบานไปแล้วก็จะแตกกิ่งออกมาอีกเยอะเลย Amazing มาก ดอกสีเหลืองเนี่ยเป็นดอกของ Sedum reflexum ค่ะ เราก็จะตัดไปเหมือนกัน ลองดูเนาะ เราต้องการความหลากหลายของสีนะคะ อันนี้คุณก็จะตัดดอกของ Graptoria Fred Ive ไปด้วย เพราะว่าสีสวยดี ต้นนี้ชื่อ Echeveria nodulosa ค่ะ เขาจะมีลายตรงใบนะคะกำลังออกดอก เราก็จะตัดไปทดลองด้วยค่ะ ต้นสุดท้ายเราจะตัดต้นนี้ค่ะ Sedum Bronze Delight ตรงนี้เหมือนเป็นกิ่งดอกช่อดอกเลยนะคะ มี4ช่ออยู่ตรงนี้ เนี่ยได้แล้วค่ะตัดมาได้2ถาดนะคะ เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปหากระถางใหญ่ๆมาปลูกกันค่ะ คุณวางไว้ให้แผลแห้งก่อนนะคะ3 วัน พอแผลแห้งแล้วก็ปลูกเลยค่ะ วิธีปลูกก็เหมือนการชำกิ่งเลยค่ะ เด็ดใบล่างๆออกก่อนเพื่อให้รากออกมาตรงที่เราเด็ดใบออก วิธีจัดกระถางให้สวยก็เอาอันที่สูงๆไว้ด้านหลังนะคะ และข้างหน้าก็จะไล่ระดับความสูงลงมา แล้วก็หาต้นที่มีลักษณะเป็นพวงย้วยลงมานะคะ เอาไว้หน้าสุดก็จะได้ดูสวยๆค่ะทาดาเสร็จแล้วค่ะ จากนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มได้เลยค่ะ เพราะว่ากิ่งแห้งแล้ว จากนี้ก็ทำวิธีเดิมที่คุณเคยบอกนะคะ ก็ไปวางไว้ในที่ที่ได้แดดเช้า แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยออกแดดเพื่อทำสีให้สวยขึ้นค่ะ ใบที่ได้จากกิ่งเราก็ไปวางตามวิธีการวางใบทั่วไปเลยค่ะ 2 เดือนต่อมาค่ะ ว้าวไหมคะทุกคนสีสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ ตอนนี้มีรากกันหมดแล้วนะคะ แข็งแรงด้วย เห็นไหมคะเวลามีอะไรห้อยๆย้วยๆลงมาแบบนี้มันจะทำให้สวย แต่ข้อเสียของการเอากิ่งดอกมาปักชำก็คือแมลงค่ะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ จะมีแมลงตัวสีดำเล็กๆนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าเอพิดมีแทบทุกกิ่งเลย เวลาที่เป็นดอกนะคะ มันจะมีแมลงเยอะแบบนี้ คุณก็เลยจะเด็ดกิ่งดอกออกหมด ยกเว้นว่าจะเป็นกิ่งดอกที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่ายังไม่ค่อยมีแมลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปล่อยให้บานก่อน สีสวยนะคะ มีความแก้มแดงตรงปลาย มุมนี้จะได้แดดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงตอนเย็นค่ะ ปกติคุณจะวางกระถางไว้ชั้น2ค่ะ แต่ถ่ายคลิปยากวันนี้ก็เลยยกลงมาข้างล่าง ดอกของ Crassula albiflora ก็บานตามปกตินะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวแล้ว Graptophyllum supreme นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นกิ่งดอกนะ ตอนนี้เหมือนเป็นต้นธรรมดาเลยไม่มีกิ่งดอกชูขึ้นมา ที่เหี่ยวนี้เป็นดอกของ Sedum reflexum ค่ะ อันนี้ไม่มีรากงอกนะคะ เป็นดอกไม้ธรรมดาเหี่ยวไปแล้ว อ
อีกกระถางหนึ่งก็สวยงามไม่แพ้กันโอ้บลูเจลลี่บีนฟูเต็มกระถางสีกำลังน่ารักเลยค่ะกิ่งดอกของ Blue Jelly Bean หรือ Red Jelly Bean เนี่ยเวลาที่ดอกเหี่ยวไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้งอกออกมาเป็นต้นเล็กๆเป็นช่อแบบนี้ทุกกิ่งนะคะมันก็จะมีกิ่งที่เป็นดอกไม้แล้วก็เหี่ยวไปเลยซึ่งคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรดอกของ Exoria nodulosa ก็เหี่ยวไปแล้วนะคะแต่ว่าเขามีรากนะคะข้างล่างเนี่ยขยับดูแล้วมีรากทุกคนเห็นกิ่งใหม่ที่งอกออกมาไหมคะที่มือคุณแตะไว้มันก็เป็นการทำให้เราสรุปได้ว่าการเอากิ่งดอกมาปลูกเนี่ยเป็นการขยายพันธุ์ไม้อวบน้ำได้เจ๋งมากๆเลยค่ะดอกของ Francesco Bodi สีชมพูน่ารักมากเลยและแน่นอนว่ามีเพลี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะตรงปลายเห็นไหมคะช่อนี้ก็เป็นซีดัมบรอนซ์ดีไลท์ค่ะตอนแรกมองว่าเป็นช่อดอกเหมือนกันนะแต่ลักษณะไม่มีดอกออกมาเลยค่ะแต่เขาก็ดูเล็กๆเหมือนช่อดอกนะคะถ้าเป็นกิ่งที่เป็นต้นเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้อะค่ะคลิปนี้ก็จะให้ดูผลระยะที่1นะคะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่ากิ่งดอกเนี่ยสามารถเอามาขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวคุณจะต้องติดตามต่อไปด้วยเหมือนกันเพราะคุณก็อยากจะรู้ว่ากิ่งที่ยังไม่บานดอกหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ